بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم لا فهم إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Haditsที่149ว่าอันอบียูไฮฟะวะฮบิบนิอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุหะดีษที่119คือหะดีษที่ว่าเราได้รายงานมาจากท่านอบียูไฮฟะอบียูไฮฟะก็คือท่านวะฮับบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าววะฮับأخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان الفارسي وأبي الدرداء ท่านวะฮับได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้จับให้เป็นพี่น้องกันระหว่างท่านซัลมานฟาริซีและท่านอบีดัรดะฟาซาระซัลมานุอับาดัรดะหลังจากนั้นหลังจากที่ว่าทั้งสองท่านนั้นได้เป็นพี่น้องกันแล้วเนี่ยท่านซัลมานนั้นก็ได้ซาระได้ไปเยี่ยมอับาดัรดะแก่ท่านอับาดัรดะเมื่อท่านซัลมานไปเยี่ยมท่านอับาดัรดะฟารออาอุมมัดดัรดาอีมูตาบัซซิลาตันหลังจากนั้นท่านซัลมานนี้ก็ได้เห็นหลังจากที่ว่าไปเยี่ยมท่านอับาดัรดะที่บ้านแล้วเนี่ยเมื่อไปถึงก็เห็นว่ามะของได้เห็นมะของอบีดัรดะเนี่ยมะของอบีดัรดะชื่อว่าคอยรอคอยรอวัสมุฮาคอยรอได้เห็นมะของอบีดัรดะเนี่ยมูตาบัซซิลาตันบ้านเราว่าใส่เสื้อผ้าที่เสื้อผ้าที่เก่าๆเสื้อผ้าที่ไม่มีค่าไม่มีราคาเสื้อเก่าๆฟะกอลาละฮาหลังจากที่ท่านซัลมานเห็นว่ามะของอบีดัรดะเนี่ยแต่งตัวแต่งตัวแบบคนใส่เสื้อผ้าเก่าๆฟะกอลาละฮาท่านซัลมานก็กล่าวแก่มะของอบีดัรดะว่ามาชะนุกีอะไรคือสภาพการของเธอกอลัตอุมมุอบีดัรดะมะของอบีดัรดะก็กล่าวว่าอาคูกะอบูดัรดะเนี่ยพี่น้องของท่านพี่น้องของท่านโอท่านซัลมานก็คือท่านอบูดัรดะบาดะจะอาคูพี่น้องของเจ้าก็คืออบูดัรดะเนี่ยไลซะละฮูไม่มีให้แก่พี่น้องของเจ้าเนี่ยพี่น้องของท่านเนี่ยฮายาตนไม่มีธุระฟิดดุนยาในเรื่องของดุนโยไม่มีให้แก่เขาในเรื่องของดุนโยหมายความว่าเขาไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของดุนโยเขาไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของดุนโยเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ว่าซาฮิดในเรื่องของดุนโยขณะบอกว่ายาซูมุนนะฮาร์วายากูมุลไลน์เขาเป็นคนที่ว่าบวชในตอนกลางวันแล้วก็ลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนไม่ค่อยประสีภาษาเรื่องของดุนโยบาลาวันซาฮิดเป็นคนซาฮิดในเรื่องของดุนโยฟาจาอะบูดัรดะหลังจากนั้นท่านอบูดัรดะนี่ก็ได้มาฟาซอนะอะหลังจากนั้นอบูดัรดะนี่ก็ได้ซอนะอะได้หุงหาได้จัดการลาฮูดิซัลมานให้กับท่านซัลมานเนี่ยต่ออามันอาการมาการนั้นจัดการเรื่องอาหารการกินให้แก่ท่านซัลมานเพราะซัลมานมาเยี่ยมที่บ้านเจ้าบ้านก็เลยมีใจก็เลยจัดการเรื่องอาหารให้กินหุงหาอาหารฟะกอลาลาฮูหลังจากที่ว่าท่านอบูดัรดะเนี่ยได้จัดการเรื่องอาหารจัดเตรียมเรื่องอาหารเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็กล่าวแก่ท่านซัลมานว่ากุลโอ้ท่านซัลมานท่านจงกินและไม่ต้องรอฉันฟาอินนี้ซออิมุนเพราะว่าแท้จริงแล้วฉันเนี่ยคือบวชกอละท่านซัลมานเมื่อรู้ว่าท่านอบูดัรดะบวชไม่ยอมกินอาหารพร้อมกับแก
ท่านซัลมานก็กล่าวว่ามาอานาบิอากิเลนถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่กินเหมือนกันฮัตตาตะกุละจนกระทั่งว่าท่านนั้นจะกินจนกระทั่งว่าท่านนั้นจะกินพร้อมกับฉันเมื่อท่านซัลมานยืนยันว่าตัวเองนั้นจะไม่กินตามใดที่ท่านอบูดาร์ดะไม่ยอมกินฉะนั้นฟาอากาละมาก็telah makan la iyo ya Abu Darda หลังจากนั้นอบูดาร์ดะก็ยอมกินยอมกินอาหารพร้อมกับท่านซัลมานกินอาหารพร้อมกับท่านซัลมานอันนี้ก็เป็นสุนัตแล้วนะการที่เราแก้สินอดเพื่อต้องการที่จะเอาใจแขกถ้าในกรณีบทสุนัตนี้ไม่เป็นไรสุนัตให้เราแก้บทเหมือนกันถือว่าเป็นการเอาใจแขกสร้างความสุขให้แก่แขกก็ต้องไม่เป็นไรได้อนุญาตฟาลัมมากานันไลลุซะฮะบะอบูดาร์ดะดังนั้นในขณะที่ว่าตกดึกท่านอบูดาร์ดะนี่ก็ได้ไปก็ได้ลุกขึ้นจากไปยากูมุperbuat ibadat la iyo ya Abu Darda ท่านอบูดาร์ดะก็ลุกขึ้นทำอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาขึ้นตื่นละหมาดตะฮัจญุดฟะกอลาละฮูฉะนั้นเมื่อท่านซัลมานเห็นว่าอบูดาร์ดะเนี่ยตื่นลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดฟะกอลาละฮูมาก็telah berkata la iyo ya Salman lahu li Abi Darda ท่านซัลมานก็กล่าวแก่อบีดาร์ดะว่านัมtidur olehmu ท่านจงนอนบ่าเราอย่าลุกขึ้นก่อนอย่าลุกขึ้นก่อนแขกบอกว่าแขกขู่เจ้าบ้านว่าจงนอนอย่าลุกขึ้นก่อนฟานามะมาก็telah tidur la iyo Abu Darda หลังจากอบูดาร์ดะก็นอนตามคำสั่งของท่านซัลมานซัลมานบอกอย่าขึ้นก่อนนอนก่อนไม่ต้องแคบนอนก่อนท่านอบูดาร์ดะก็นอนซุมมาซะฮะบะซุมมาไอบะดันเนามีหลังจากที่ท่านอบูดาร์ดะนอนหลังจากนั้นก็ซะฮะบะtelah pergi la iyo ya Abu Darda อบูดาร์ดะก็ลุกขึ้นละไปละยากูมุperbuat ibadat la iyo ya Abu Darda ลุกขึ้นทำอิบาดัตละfaqala maka telah berkata la iyo ya Salman แล้วอย่างนั้นท่านซัลมานก็กล่าวอายลีอบีดาร์ดะกล่าวแก่อบีดาร์ดะล่ะหลังจากที่ว่าเห็นท่านอบูดาร์ดะตื่นลุกขึ้นทำอิบาดัตรอบที่สองหลังท่านซัลมานก็บอกว่านัมtidur olehmu ya Abu Darda โอ้อบูดาร์ดะเจ้าจงนอนเจ้าจงนอนไม่ต้องรีบลุกขึ้นฟาลัมมากานะอาคิรุลไลลิหลังจากนั้นท่านอบูดาร์ดะก็นอนละนอนต่อนอนตามคำสั่งของท่านซัลมานรอบที่สองแล้วfalamma kana akhirul laili maka tatkala adalah pada akhir malam ดังนั้นในขณะที่ว่าถึงไปยังช่วงปลายของกลางคืนแล้วบัดเราตี 3 ตี 4ไปนู่นแล้วแหละกอละซัลมาน telah berkata oleh Salman ท่านซัลมานก็กล่าวไอลีอบีดาร์ดะกล่าวแก่อบีดาร์ดะกุมbangun olehmu ana pada sekarang โอ้อบูดาร์ดะเจ้าจงลุกขึ้นณตอนนี้จงลุกขึ้นณตอนนี้ได้เวลาแล้วคืออบูดาร์ดะนี่แกจะไม่นอนเลยกลางคืนแกจะไม่นอนเห็นไหมแกจะไม่นอนเลยแกจะตื่นลุกขึ้นถ่ายเวลาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาท่านซัลมานก็เลยต้องห้ามปรามไม่ยอมให้ท่านอบูดาร์ดะตื่นลุกขึ้นถ่ายเวลาในยามค่ำคืนว่าเราตื่นเร็วเกินไปร่วมไม่ยอมนอนเลยแต่เมื่อถึงปลายของกลางคืนเนี่ยท่านซัลมานก็ใช้ให้อบูดาร์ดะตื่นลุกขึ้นแล้วก็ฟาซัลลายามาก็telah sembahyang oleh kedua Salman และก็อบูดาร์ดะไอจามีอันกามาฟีนุสก็เต็มพร้อมๆกันเลยตื่นลุกขึ้นละหมาดด้วยกันพร้อมกันฟะกอละละฮูซัลมานมาก็telah berkata lahu li Abi Darda Salman oleh Salman หลังจากนั้นหลังจากที่ละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยท่านซัลมานก็กล่าวแก่อบีดาร์ดะว่าอินนาลิร็อบบิกะbahwasanya bagi Tuhan engkau ni ya Abadar ya Abu Darda ya Abu Darda แท้ที่จริงแล้วมีให้แก่พระเจ้าของเจ้าโอ้อบูดาร์ดะมีอะไรล่ะอะไรกะwajib ke atas engkau haqqan มีให้แก่พระเจ้าของเจ้าจำเป็นบนเหนือเจ้านั้นจะต้องให้ฮักก่อนจะต้องให้สิทธิจะต้องให้สิทธิแก่พระเจ้าของเจ้าจำเป็นบนเจ้านั้นจะต้องให้สิทธิแก่พระเจ้าของเจ้า
หมายความว่าหน้าที่ที่ท่านนั้นจะต้องปฏิบัติต่อพระเจ้านั้นมีฮักกอนตัวนี้คือวันอิบาดัตก็การทำอิบาดัตเจ้าจะต้องตื่นลุกขึ้นมาทำอิบาดัตต่อพระเจ้าของเจ้าเพราะนั่นคือฮักสิทธิที่เจ้านั้นจะต้องให้กับพระเจ้าของเจ้าว่าอินนาลินัฟซิกะdan bawasoyo bagi diri engkau และก็มีให้แก่ตัวของเจ้าเหมือนกันร่างกายของเจ้าเช่นกันอะไรกะซึ่งที่ว่าจำเป็นเมื่อเจ้าเนี่ยฮักก่อนจะต้องให้กับร่างกายของเจ้าเราหมายความว่ามีหน้าที่มีภาระหน้าที่ที่ท่านนั้นจะต้องทำท่านนั้นจะต้องให้แก่ร่างกายของท่านเช่นกันฮักก่อนตรงนี้ก็คือว่าวันเน่าก็คือการนอนพักผ่อนอันนี้คือสิทธิของร่างกายฮักของร่างกายคือเราต้องพักผ่อนถ้าเราไม่ให้ไม่ได้ข้างในบอกว่าอินนาลิรับบิกะอะไรกะฮักก้อนมินันอิบาดัตฮักสิทธิที่เราต้องให้กับอัลลอฮฺตะอาลาหน้าที่ที่เราต้องให้กับอัลลอฮฺตะอาลาคือการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วก็ว่าอินนาลินัฟซิกะอะไรกะฮักก้อนและแท้ที่จริงเรามีให้แก่ตัวของท่านนั้นซึ่งที่ว่าจำเป็นบนท่านนั้นจะต้องให้สิทธิอันนั้นแก่ร่างกายของท่านทีนี้ฮักของร่างกายก็คือมินัตตออามิจะต้องให้อาหารอัลลาตีตะกูมูบิฮีyang boleh bangun yang boleh yang berdiri bihi bita'am bin jatuha oleh tubuh badan yo nafsika ฮักของร่างกายก็คือว่าในเรื่องของอาหารก็คือจากอาหารคือเราต้องอะไรเราต้องกินอาหารไหนแหละอัลลาดีตะกูมูบีบินยาตุฮาอาหารซึ่งที่ว่ามันจะทำให้อยู่ได้ด้วยกับอาหารนั้นร่างกายของเรือนร่างของตัวของท่านหมายความว่าถ้าเราไม่กินร่างกายเราก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะจะบวชอย่างเดียวโดยที่ไม่แก้เลยไม่พักเลยเนี่ยมันไม่ได้นะร่างกายของเราก็คือมีฮักของมันก็คือว่าเราต้องให้มันกินอาหารบ้างแล้วก็วันมานามตอบไปที่ต่ออามนะวันมานามีและฮักของร่างกายตรงนี้ก็คือมานามก็คือว่าจะต้องพักผ่อนนอนอัลลาซียัสรุบิฮิเซฮาตุฮาการนอนซึ่งที่ว่ามันจะก่อให้เกิดด้วยการนอนนั้นนะเซฮาตุฮาอะไรสุขภาพการมีสุขภาพที่ดีนัฟซิกะให้แก่ร่างกายเพราะถามว่าเราไม่นอนใช่ไหมร่างกายเรามันก็ไม่ไหวเดี๋ยวก็ไม่ไหวอดหลับนอนนานๆก็สติปัญญาก็เริ่มไม่ค่อยจะดีความดันอะไรมันก็ไม่ค่อยจะดีแล้วล่ะระบบในร่างกายมันก็จะป่วยแหละสุขภาพร่างกายเนี่ยเพราะอดนอนแหละอดนอนระยะยาวมันไปไม่ไหวมันไปไม่ได้คนเราพออดนอนมากมันไม่ไหวสุขภาพมันจะสุดมันจะสุดลงแล้วก็วาลีอะฮลิกะตอบที่ลินัฟซิกะไอวะอินนาลีอะฮลิกะและแท้ที่จริงแล้วมีให้แก่อะฮลีของท่านครอบครัวของท่านอะไรกะซึ่งที่ว่าจำเป็นบนท่านนั้นฮักก่อนมีภาระหน้าที่อะไรกะฮักก่อนมีภาระหน้าที่ที่ท่านนั้นจะต้องให้แก่ครอบครัวฮักก่อนตัวนี้ก็คือหัวอิตยานุฮาก็คือว่าเรานั้นจะต้องอิตยาต้องจะไปว่ายิมะก็ได้เราต้องยิมะกับอะฮลิกะข้างในบอกอะฮลิกะไอเซายิกะเมียภรรยาฮักของเธอก็คือว่าเราต้องอยู่ร่วมกับเธอต้องยิมะกับเธอและก็วะกอฎออุวะตอริฮาและเรานั้นจะต้องจัดการให้ลุล่วงกอฎอแปลว่าให้ลุล่วงแก่วะตอริฮาวะตอรีแปลว่าหายัตความจำเป็นของภรรยานะวะตอริฮาวะตอริเซาจิกะหรือว่าอะฮลิกะเช่นว่าเธออะไรเราต้องช่วยงานเธอบ้างต้องอยู่ร่วมกับเธอบ้างไม่ใช่ว่าเอาแต่ละหมาดจนกระทั่งไม่อยู่กับเมียเลยไม่นอนกับเมียเลยไม่ได้หรือว่าสอนหนังสือจนกระทั่งไม่ให้เวลาครอบครัวมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักก่อนมันกันละฉะนั้นฟาอะตินบีบอกอะไรซันมานกล่าวว่าฟาอะติกุลลาดีฮักเก็นฮักกอฮูmaka beri olehmu ya Abu Darda kulladzi haqqin akan tiap-tiap orang yang mempunyai hak ati haqqahu akan hak yo hak
กุลลีดีฮักกินนะจงให้สิทธิแก่เขาแก่ทุกๆคนที่มีสิทธิกุลลีตรงนี้ก็คือถูกกับรอบบิกาแล้วก็นับซิกาแล้วก็อะฮลิกาจะต้องให้กับสิทธิของพวกเขาฟาอัตันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเมื่อท่านมารบอกแก่อบูดัรดะห์เช่นนั้นสอนแก่อบูดัรดะห์เช่นนั้นก็ฟาอัตันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมmaka telah datang oleh Abu Darda an Nabi sallallahu akan Nabi sallallahuหลังจากนั้นท่านอบูดัรดะห์ก็ไปหาท่านนบีไปหาท่านนบีแล้วก็ฟาซาการะดาลิกะmaka telah menyebutlah ia Abu Darda zalika akan demikian itu lahu lin nabi หลังจากนั้นอบูดัรดะห์ก็กล่าวสิ่งดังกล่าวเนี่ยให้แก่ท่านนบีฟังซาลิกะก็คือมากอละซันมาหรือว่ามาวะกออาลาหูสิ่งที่เกิดขึ้นกับแกเล่าให้ท่านนบีฟังว่าแกนั่นคือเป็นคนที่ว่ากลางคืนไม่นอนอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลา24ชั่วโมงกลางวันหลังก็บวชอันนี้คือมาวะกออาหรือว่าเราจะกลับซาลิกะกลับไปที่ว่ามากอละซันมาบอกว่าอะไรนะอินนัลรับบิกะอะลัยกะฮักกอนวะอินนัลนัฟซิกะอะลัยกะฮักกอนวะลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกอนฟะอะติกุลละซีฮักกินฮักกะฮูอบูดัรดะห์ก็ไปกล่าวสิ่งนี้แก่ท่านนบีเล่าให้ท่านนบีฟังถึงคำพูดของท่านซัลมานฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมmaka telah jawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salman telah benar oleh Salman Nabi บอกแก่อบูดัรดะห์ว่าสัตย์จริงแล้วซัลมานซัลมานเขาพูดจริงแล้วก็มาสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องอินนาลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอนอิลาอาคิเราะห์ถือว่าถูกต้องแล้วราวาฮุลบุคอรีtelah meriwayatkan akan hadis hadis oleh Imam Bukhari hadisที่150wa an Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma qala Abu Muhammad ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam dikhabarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Muhammad บอกว่ามีคนบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้akan bahwasanya aku telah aku berkata ว่าแท้ที่จริงเนี่ยฉันได้กล่าวว่าแล้วก็มีคนไปฟ้องท่านนบีว่าอบูมุฮัมมัดมันได้กล่าวมันได้กล่าวคำพูดนี้วัลลอฮ์ละอาซูมันนันนะฮาระวะละอากูมันนันไลละมาอิชตุมีคนไปฟ้องท่านนบีว่าอบูมุฮัมมัดเนี่ยมันได้กล่าวคำว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาla asumanna aku hendak puasa an nahara pada siang hari ขอสาบานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาฉันนั้นจะบวชในตอนกลางวันบวชในตอนกลางวันจะบวชทุกวันเลยและก็ว่าละaku mannan laila dan aku hendak berbuat ibadat pada malam และฉันนั้นต้องการที่จะทำอิบาดัตในยามค่ำคืนมาอิชตุselama hidup aku ตราบใดฉันมีชีวิตอยู่ฉันจะบวชในตอนกลางวันและฉันจะตื่นลุกขึ้นในยามค่ำคืนคำว่าละอาซูมันนันนะฮาระไอกุลละนะฮาริทุกๆวันเลยทุกๆวันเลยว่าอากูมันนันไลละไอจามีอาหูจะมีอะไรตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็มันจะไม่นอนในกลางคืนจะตื่นทั้งคืนเลยจะละหมาดทั้งคืนเลยfaqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi Nabi kata antal ladzi taqulu zalika anta bermula engkau ni ya Aba Muhammad Muhammad ท่านใช่ไหมalladzi taqulu zalika ialah mereka yang telah engkau berkata zalik akan demikian itu ท่านใช่ไหมคือผู้ซึ่งที่ว่าได้กล่าวกับคำดังกล่าวได้กล่าวกับคำพูดดังกล่าวท่านใช่ไหมคือท่านนั้นใช่ไหมคือผู้ที่กล่าวกับสิ่งดังกล่าวซาลิกะข้างในมีนั่นแหละละอาซูมันนันนะฮาระวะละอากูมันนันไลละมาอิชตุลFakuntu lahu maka telah berkata oleh aku lahu li rasul หลังจากนั้นอบูมอดก็บอกว่าฉันก็กล่าวกับท่านนบีว่า qad kuntuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah sesungguhnya telah aku berkata akan dia
Sesungguhnya telah aku berkata, akan dia akan akan Rasul หลังจากนั้นฉันก็กล่าวกับท่านนบีว่าแท้ที่จริงแล้วฉันนั้นได้กล่าวฉันนั้นได้กล่าวakan Rasul ฉันได้กล่าวกับท่านนบีว่าบิอาบีอันตะวะอุมมียา Rasulullah bi abi anta dengan bapa aku anta ท่านท่านนั่นแหละเปรียบเหมือนอย่างกับป้าของฉันว่าอุมมีและเปรียบเหมือนอย่างมะของฉันยารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์คำว่าบิอาบีอันตาว่าอุมมีเป็นสำนวนของพวกอาหรับเป็นสำนวนของอาหรับเขาจะพูดกันคือเป็นการยืนยันว่าพูดจริงไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกแล้วไม่ได้โกหกแล้วเพราะว่าเปรียบเทียบท่านเปรียบเทียบนบีมันกับพ่อแม่ที่นี่พ่อแม่คนอาหรับเขาจะไม่โกหกใช่ไหมก็ได้เปรียบเทียบว่าท่านเนี่ยดุจดังปะของฉันและก็มะของฉันเลยโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์หมายความว่าฉันไม่โกหกฉันไม่โกหกหรอกหมายความว่าฉันนั้นเป็นคนพูดจริงฉันเป็นคนพูดเองฉันนั้นเป็นคนพูดเองว่าละอาซูมันนันนะฮาระวะละอากูมันนันไลละว่าฉันนั้นจะบวชทุกๆวันและก็จะตื่นลุกขึ้นในยามค่ำคืนตลอดทั้งคืนตามใดที่มีชีวิตอยู่ฉันพูดคำนั้นจริงยารอซูลุลโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวtelah bersabda la ya Nabi ก็กล่าวแก่อาบามุฮัมมัดว่าfa innaka la tastati'u dzalika maka bahwasanya engkau ni ya Aba Muhammad la tastati'u tidak engkau kuasa dzalika akan demikian itu เจ้าไม่มีความสามารถหรอกกับสีเดือกาโอมุฮัมมัดโออับบามุฮัมมัดซาลิกะอะไรบอกว่าซาลิกะอะไรมีไหมซาลิกะซอมันนะฮาริวะกิยามันไลลีท่านไม่มีความสามารถกับสิ่งต่างๆก็คือการที่ท่านจะบวชทุกๆวันและก็ท่านจะตื่นละหมาดตะฮัจญุดตลอดทั้งคืนท่านมีความสามารถฉะนั้นฟาซุมmaka hendak puasa olehmu maka hendak puasa olehmuดังนั้นท่านจงบวชwa aftir dan buka puasalah engkau และท่านจงไม่บวชจงบวชและจงไม่บวชก็คือจงบวชวันหนึ่งแล้วก็จงแก้วันหนึ่งอย่าบวชทุกวันบวชวันเว้นวันwa nam dan tidur olehmu และท่านจงนอน wa qum dan bangun buat ibadat olehmu และท่านจงลุกขึ้นทางอิบาดัตก็มาจงนอนด้วยแล้วก็จงตื่นด้วยไม่ใช่นอนอย่างเดียวหรือว่าตื่นอย่างเดียวไม่ใช่นอนไม่ตื่นเลยก็ไม่ได้ตื่นไม่นอนเลยก็ไม่ได้บวชไม่แก้เลยก็ไม่ได้ไม่บวชเลยก็ไม่ได้เอาแบบว่าปานกลางเพราะบทนี้เราพูดถึงเรื่องการอิติซอสให้เราปานกลางในการทำอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาวาซุมและpuasa olehmu และท่านจงบวชและminas syahri daripada sebulan daripada sebulan salah satu ayam 3 hari ท่านจงบวชในรอบเดือนเนี่ย3วันเดือนให้บวช3วันเนี่ยที่ว่าคนอาหรับเขาจะเอาไปอามันส่วนอาหรับนี่เขาจะไม่เน้นวันจันทร์กับวันพฤหัสเขาจะเน้นอายามุนเบตอายามุนเบตก็คือเดือนหงาย14 15 13 45เขาจะบอกของแต่ละเดือนนั่นนะบางทีเขาจะเอา13 45บางอะไรเขาเรียกอายามุนเบตคือเดือนหงายบางคนก็มีเขาเรียกว่าอายามุซูดคืนเดือนมืดก็คือ28 29 30นี่เหมือนกันเขาจะอามันกันแต่ว่าจันทร์พฤหัสนี่ไม่เท่าไหร่บ้านเราจะเน้นจันทร์พฤหัสแต่ก็คือว่าให้ได้เดือน3 วันก็แล้วกันเดือนละ3 วันทำไมล่ะที่ว่านบีแนะนำให้อาบามุฮัมมัดบวชเดือนละ3 วันfa innal hasana maka kerana puasanya satu kebajikan เพราะว่าแท้จริงแล้ว1ความดีบวช1วันเนี่ยbi ashri amsalha dengan 10 ganda hasanah ได้ผลบุญเท่ากับ10 เท่าบวช1 วันก็ได้เท่ากับ10บวช3 วันเท่ากับ30
แสดงว่าบวช3 วันในรอบเดือนก็เท่ากับบวช1 เดือนฟาอินนัลฮาซานะไอฟาอินนัลฮาซานะมุดออาฟะตุนบิอัชริอัมซาลิฮาเพราะว่าแท้จริงนะความดี1นั้นมันจะได้รับการทวีคูณบิอัชริอัมซาลิฮาdengan 10 ganda 10 เท่าด้วยกันทำ1ได้10 baik wazalika dan bermakna demikian itu la serap sing dan kauเนี่ยzalika ท่านบอกว่าซิยามุสซาลาซิมินกุลิชะฮรินเนี่ยการถือศีล3 วันจากทุกๆเดือนนี่นะสิ่งดังกล่าวเนี่ยมิสลุซิยามิดดะฮรีialah seumpama puasa setahun เหมือนกับการบวชตลอดทั้งปีนั่นแหละเดือนนึงเรา3 วันใช่ไหมล่ะเดือนละ3 วัน3 วันเท่ากับคูณ10ก็เท่าไหร่ก็30 เดือนก็เท่าไหร่แล้วเห็นไหม360 วันแล้วเขาถ้าเราบวช1 ปีเหมือนกันเดือนละ3 วัน3 วันkuntu telah aku berkata akuคือใครakuคือAbu Muhammadบอกว่าอินนีbahwasanya aku ni ya Rasulullah utiku afdal min zalika แท้จริงแล้วฉันเนี่ยมีความสามารถมากกว่าสิ่งดังกล่าวฉันมีความสามารถมากกว่าสิ่งดังกล่าวนะมินซาลิกะไออักษรมินซาลิกะไออักษรสวาบันมินซามิซาลาสติอัยยามหมายความว่าฉันนั้นมีความสามารถที่จะเอาผลบุญให้มากกว่าการบวช3 วันต่อเดือนแล้วก็มีความสามารถร่างกายมีความพร้อมสามารถจะบวชได้มากกว่าเดือนละ3 วันกอละแต่ละbersabda la iyo ya Nabi ก็กล่าวตอบแก่อาบามุฮัมมัดว่าถ้าจะมีความสามารถที่จะบวชได้เดือนหนึ่งมากกว่า3 วันก็ฟาซุมยามันวะอัฟติรยามัยmaka puasa olehmu yauman pada 1 hari wa aftir dan buka puasa olehmu yaumain 2 hari ถ้าแบบนั้นก็ท่านจงบวช1 วันแล้วก็แก้2 วันบวช1 วันแล้วก็ไม่บวช2 วันบวช1 วันแล้วก็อีก2 วันก็ไม่บวชแล้วก็ไปบวชละสมมติเราบวชวันจันทร์ใช่ไหมบวชวันจันทร์วันอังคารไม่ต้องบวชวันอะไรวันพุธไม่ต้องบวชไปบวชวันพฤหัสละนี่เขาเรียกว่าบวช1 วันแล้วก็ไม่บวช2 วันkuntu telah aku berkata aku ke Abu Muhammad ก็กล่าวกับท่านนบีว่าya Rasulullahโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์fa inni utiku afdal min dzalika แท้จริงแล้วฉันนั้นมีความสามารถมากกว่าสิ่งดังกล่าวมินซาลิกะไอมาซุกิระมินซามิยามินวะอัฟติรยามัยฉันมีความสามารถมากกว่าสิ่งดังกล่าวก็คือมีความสามารถมากกว่าการบวช1 วันและแก้2 วันฉันมีความสามารถมากกว่านั้นกอละtelah bersabda la iyo ya Nabiนบีก็บอกว่าถ้าว่าจะมีความสามารถที่จะบวชได้มากกว่านั้นก็ฟาซุมยามันวะอัฟติรยามันmaka puasa olehmu yauman 1 hari wa aftir dan buka puasa olehmu yauman pada 1 hari ถ้าแบบนั้นก็บวชวันเว้นวันเลยบวช1 วันแล้วก็ไม่บวช1 วันมันก็จะได้เดือนละ15 วันใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าบวช1 วันแล้วก็หยุด2 วันได้เท่าไหร่เดือนได้10 วันไหม10 วันนะถ้าบวช1 วันแล้วหยุด2 วันเดือนนั้นได้10 วันแต่ถ้าหากว่าบวชวันก็ได้15 วันได้เพิ่มไปอีก5 วันfa zalika maka demikian itu zalika siyamu yaumin wa iftaru yaumin การบวช1 วันและไม่บวช1 วันเนี่ยsiyamu Dawud อะลัยฮิสสลามนั่นแหละคือการถือศีลของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามwa huwa dan yaitu wa huwa siyamu Dawud และการถือศีลของท่านนบีดาวูดวันเว้นวันเนี่ยนะa'dalus siyami ialah seadin-adin seadin puasa เป็นการถือศีลที่ปานกลางดีที่สุดแล้วialah puasa yang adil หมายถึงว่าเป็นการบวชที่ปานกลางแล้วไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปแล้วถือว่าได้แล้วเดือนละ15 วันถือว่าโอเคแล้วได้แล้วถ้าเดือนละ20 วันมันก็รู้สึกหนักเกินไปถ้าบวชทั้งเดือนเลยยิ่งแรงไปแล้ว
เอาแค่15 วันพอหรือว่าถ้าหากว่าเดือนละ10 วันมันน้อยไปแล้วเอา15 วันปานกลางนะ15 วันwa fi riwayatin dan sampai pada satu riwayat huwa siyamu Dawud afdalus siyam ในริวายะหนึ่งบอกว่าการถือศีลของท่านนบีดาวูดเนี่ยก็คือวันวิวันนี้นะไอ้นี่คือเป็นการถือศีลที่ประเสริฐสุดแล้วอัฟฎอลที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วทำไมล่ะที่ว่าการถือศีลของท่านนบีดาวูดเนี่ยจึงอะดารุสยามเขาเลยบอกว่าลิอันนันนัฟซะตักซิบูฟียอมินฟิตรีเพราะว่าแท้จริงแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยนะมันจะอะไรมันจะทำงานนะในวันที่ในวันไหนในวันที่เราไม่บวชนะมันจะใช้การพยายามในวันที่เราไม่บวชนะมีนั่นกลัวจากพละกำลังนะมายุจบารุบิฮีพละกำลังของสิ่งซึ่งที่ว่าได้เสริมกับสิ่งนั้นนะมาลาฮิกอะไรมาลาฮิกอฮาสิ่งซึ่งที่ว่าสิ่งนั้นมันได้ติดต่ออาการเดียวอาการนับติดต่อกับร่างกายอะไรละมาลาฮิกอฮาสิ่งที่มันอยู่กับร่างกายก็คือมินวาฮานิซอมิก็คือจากความอ่อนแอของการที่ศีลพอตาดูมุหลังจากนั้นร่างกายมันก็จะคงยืนอาลันอามาลีบนการอามาลได้นะมันจะยืนหยัดอยู่ได้ไว้ฟากุนตุเมื่อนบีกล่าวเช่นนั้นฟากุนตุมาก็ตละaku berkata akuคืออบูมุฮัมมัดก็กล่าวกับท่านนบีว่านบีบอกว่าให้บวชวันเว้นวันให้บวชแบบการบอกของท่านนบีดาวุฒเป็นบวชที่ดีสุดแล้วอบูมุฮัมมัดไม่ได้ยินเช่นนั้นก็กล่าวว่าฟาอินนีอูตีกุอัฟฎอลมินซาลิกะยารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยมีความสามารถมากกว่าสิ่งดังกล่าวซาลิกะไอซิยามิดาวุฒฉันมีความสามารถมากกว่าการคือแบบของท่านนบีดาวุฒวันเว้นวันฉันมีความสามารถมากกว่านั้นฟะกอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็กล่าวตอบว่าลาอัฟฎอละไอมอจูดุนมินซาลิกะมินซิยามิดาวุฒไม่มีความประเสริฐไม่มีความประเสริฐไปกว่าการถือศีลแบบของท่านนบีดาวุฒหมายความว่าการถือศีลของท่านนบีดาวุฒเนี่ยดีที่สุดแล้วดีกว่านี้ไม่มีแล้วดีกว่านี้ไม่มีแล้วปานกลางกว่านี้ไม่มีแล้วกอละอบูมุฮัมมัดก็กล่าวว่าวะละอันอากูนะกอมินตูแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการที่ฉันรับอัสซาลาสตันอัยยามอัลลาตีกอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแท้ที่จริงแล้วการที่ฉันรับ3 วันซึ่งท่านนบีนั้นได้กล่าววะละอันอากูนานี่กะเว้นมาดะเป็นมุตตะดาไอเกานุกอบินตุซาลาตันอัยยามการที่ฉันรับ3 วันซึ่งท่านนบีกล่าวการที่ฉันรับ3 วันนั้นอาฮับบุอิลัยยะitu terlebih kasih kepada akuมันเป็นสิ่งที่รักยิ่งไปยังฉันเนี่ยมินอะฮลีdari para ahli aku wa mali dan harta akuการที่ฉันรับคำแนะนำของท่านนบีว่าให้บวชเดือนละ3 วันเนี่ยไอเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ฉันรักยิ่งมากกว่าครอบครัวของฉันและก็ทรัพย์สมบัติของฉันว่าฟีริวายะตินอัลบุคอรีอาลัมอุคบัตอันนะกะตะซูมุนนะฮาระมิใช่หรือว่ามีคนมาบอกว่าแท้จริงแล้วเจ้าเนี่ยโอ้อะบามุฮัมมัดตะซูมุนนะฮาร์ท่านั้นได้ถือศีลในตอนกลางวันวะตะกูมุลไลละท่านั้นตื่นลุกขึ้นในยามค่ำคืนใช่ไหมกุนตุอบูมัดบอกว่าฉันก็กล่าวบาลาใช่ครับยารอซูลุลลอฮ์ใช่ผมเป็นคนที่ว่าบวชในตอนกลางวันทุกๆวันแล้วก็ผมนี่ก็เป็นคนที่ว่าตื่นละหมาดตะฮัจญุดตลอดทั้งคืนบาลายารอซูลุลใช่ครับโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์กอละนบีกล่าวฟาลาตัฟอันมาก็อย่างนั้นอังกอรบวชยาอับามุฮัมมัดโอ้อับามุฮัมมัดเจ้าอย่าทำเจ้าอย่าทำเหมือนอย่างที่เจ้านั้นเคยทำผ่านมาอย่าทำแบบนั้น
ขณะบอกกอละตัมบีฮันอาลาตอรีกิริฟกีวัสดาดีนบีกล่าวตัวนี้คือเพื่อเป็นการเตือนบนหนทางที่มันจะบนหนทางของความสงสารบนหนทางของการริฟกีแปลว่าอ่อนโยนบนหนทางของการอ่อนโยนบนหนทางของการสงสารและก็วัสดาและก็หนทางของความปานกลางคือนบีต้องการจะบอกถึงความปานกลางให้แก่อับบามุฮัมมัดนบีบอกว่าลาตับอันท่านอย่ากล่าวท่านอย่าทำนะขณะบอกว่าลีมาฟีดาลิกาฟีดาลิกันเฟียดีเพราะว่ามีอยู่ในสิ่งมีอยู่ในการกระทำดังกล่าวเนี่ยมินกามาดินมาชักกอตีจากความสมบูรณ์ของความลำบากจากความสมบูรณ์ของความมาชักกอความยากลำบากอันมุฟดีซึ่งที่มันจะนำพาลีซิกดิตออาตีซึ่งที่มันจะนำพาไปสู่ความหนักของการต่ออัดให้เกิดความหนักในการต่ออัดอาลันนัฟซีบุญนัฟสูแล้วก็ว่านัฟรติฮาและมันจะก่อให้เกิดความเหินห่างแก่ร่างกายของเรามินฮูมินซาริกัสซินากาวารุบบามะมันลัดฮาบางทีเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะเบื่ออาการดีอาการต่ออัดเบื่อการต่ออัดเลยแล้วก็ฟังก็ต่ออัดหลังจากนั้นก็ร่างกายนั้นมันก็จะตัดขาดอันอิบาดัตจากอันต่ออัดจากการต่ออัดไปเลยเพราะร่างกายมันเบื่อแล้วเมื่อร่างกายเบื่อปุ๊บร่างกายมันก็จัดขาดจากการต่ออัดต่ออัลเลาะห์ตะอาลาบิคิลาฟิริฟกีมันต่างกันกับความนิ่มนวลถ้าเราทำแบบนิ่มนวลฟาอินนาอาริฟกอดังนั้นแท้จริงแล้วความนิ่มนวลเนี่ยความพอดีความปานกลางนี่นะยาดูมูบิฮิอันอัมรูมันจะทำให้ถาวรด้วยกับความนิ่มนวลนั่นแหละอันอัมรูกิจการงานที่เราทำเนี่ยมันจะอยู่ได้นานด้วยกับความนิ่มนวลแล้วก็วายะซูนูบิฮีและมันจะทำให้สวยงามด้วยกับความนิ่มนวลนั่นแหละอัชชะนูสภาพการของเรามันก็จะสวยร่างกายของเรามันก็จะไม่โทรมใช่ไหมมันก็จะไม่โทรมสติปัญญาของเรามันก็จะไม่อื้อไม่อื้อไว้แต่ถ้าเราบุกหนักเกินไปมันก็จะหนักทำให้ร่างกายเราหนักเมื่อร่างกายหนักปุ๊บมันก็จะเบื่อเมื่อเบื่อมันก็จะตัดขาดมันก็จะไม่เอาอาการต่อเพราะมันหนักเกินไปตัวลงนบีบอกว่าลาตับอันท่านอย่าทำนะซุ่มและท่านจงบวชว่าอัฟติดและท่านจงไม่บวชว่านำท่านจงนอนว่ากุ้มท่านจงตื่นลุกสร้างอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทำไมล่ะฟาอินนะลียาซาดิกาเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วอันนี้อิลลัตติวะฟาลาตับอันทำไมล่ะที่นบีห้ามว่าอย่าทำนบีห้ามว่าอย่าทำอย่าบวชทุกๆวันแล้วก็อย่าตื่นละหมาดโดยที่ไม่นอนเลยนบีห้ามเพราะว่าฟาอินนะลียาซาดิกาอะไรกะฮักกอนเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วมีให้แก่ร่างกายของท่านนั้นอะไรก็ฮักก่อนซึ่งที่ว่าจำเป็นบนท่านั้นจะต้องให้ฮักกับมันให้สิทธิกับมันฮักก่อนตรงนี้ก็คือวะฮุวันเนาก็คือว่าต้องให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนมั่งได้นอนมั่งฮักก่อนคือวะฮุวันเนาแล้วก็วะอินนาลิไอไนกะดานบวะซอยบากีดัวมาต่ออังกล่าวและแท้ที่จริงแล้วเนี่ยดูก็มีให้แก่สองดวงตาของท่านนั้นอะไรก็ฮักก่อนจำเป็นบนท่านจะต้องให้สิทธิกับมันฮักก่อนตรงนี้ก็คือจะต้องให้ตาเรานั้นได้หลับบ้างพักผ่อนบ้างไม่ใช่ว่าไม่หลับไม่นอนเลยไม่ใช่สิทธิของดวงตาคือมันต้องได้หลับบ้างถ้ามันไม่หลับมันจะแสบมันจะปวดใช่ไหมนั้นไปมันอาจจะเสียเขาเรียกว่าความชัดของสายตาไปได้ power ที่อยู่ในตาไปได้ตาบอดได้ตาเสียแล้วเพราะไม่ได้พักเลยแก้วตามันจะเสื่อมได้แล้วก็ว่าอินนาลิซายิกะอะไรกะฮักก่อนและแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมีให้แก่ภรรยาของท่านนะโออับบามุฮัมมัดอะไรกะฮักก่อนซึ่งตัวจำเป็นบนท่านนั้นจะต้องให้สิทธิแก่เธอฮักก่อนตรงนี้ก็คืออะไรฮักก่อนก็คือนั่นแหละจะต้องยีเมาะกับเธอจะต้องยีเมาะกับเธอแล้วก็ต้อง
จ่ายนะฟะกอให้แก่เธอนะให้การเลี้ยงดูเธอและก็ช่วยจัดการธุระความจำเป็นที่เธอต้องการเช่นว่าเราก็ต้องไปคิดมัดภรรยาบ้างซื้อของมั่งซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับเธอมั่งไปจ่ายตลาดไม้เธอแล้วทำอาหารมั่งอะไรก็ว่ากันไปฮักของเธอไม่ใช่ว่าอยู่แต่ไซดะยืนแต่ละหมาดบวชอย่างเดียวไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ว่าอินนาลีซารวิกาdan bahwasanya bagi zar engkau zarwika yakni dan bagi yang menziarah akan dikau และแท้ที่จริงแล้วมีให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมท่านแขกที่มานะอะไรกะฮักก้อนจำเป็นบนท่านนั้นจะต้องให้สิทธิแก่เขาหมายความว่าเมื่อมีคนมาเยี่ยมเราก็ต้องเราก็ต้องเลี้ยงเราต้องเลี้ยงอาหารใช่ไหมเราก็ต้องมีการพูดคุยกันจะอยู่ไม่ครบแขกไม่เอาแขกก็ไม่ได้แขกมาบ้านไม่เอาอุจจาระหมาดอุจจาระสิเกตไล่กลับบ้านไปไม่ได้รู้ว่าเพื่อนมาเราไม่ให้กินอะไรเลยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ว่าอินนะบิยัสบิกะว่าอินนะบิฮัสบิกะบาซาอิดะไอว่าอินนะกาฟีกะและแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพอเพียงให้แก่ท่านนะโออาบามุฮัมมัดพอเพียงให้แก่ท่านโออาบามุฮัมมัดอันตาซุมะไอ้นี่ก็อินลัตยุบล้ออินลัตที่ว่าฟาราตับกันที่ว่าท่านนบีห้ามไม่ให้ทำก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพอเพียงให้แก่ท่านและโออาบามุฮัมมัดอันตาซุมะการที่นั้นจะบวชฟีกุลิชาเรนในทุกๆเดือนเนี่ยซาลาสายาม3 วันหรือว่าพอเพียงแล้วการที่ท่านจะบวชจากทุกๆเดือนใน3 วันฟาอินนาลากะบิกุลิฮัสนาตินอัชรออัมซาลียาเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมีให้แก่ท่านด้วยกับทุกๆความดีเนี่ย10 เท่าของมันทุกๆความดีเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนได้10 เท่าบวช1 วันก็เท่ากับบวช10 วันบวช3 วันก็เท่ากับ30ฟาอินนาซาลิกะมากอมวะซอยอดีมิเกนิตูซาลิกะซาลาตอัยยามการบวช3 วันต่อเดือนเนี่ยนะเซียมุดดารีนั่นคือการบวชที่ปานกลางฉะนั้นฟาชัดดัตตูหลังจากนั้นอบูมุฮัมมัดบอกว่าฉันก็ฟาชัดดัตตูโทษนะหลังจากนั้นอบูมุฮัมมัดก็บอกว่าฉันนั้นได้ทำให้หนักฉันนั้นได้ทำให้หนักแล้วก็หมายความว่าฉันนั้นได้ทำให้หนักเกินไปก็คือว่าฉันบวชโดยที่ไม่แก้เลยบวชทุกวันหรือว่าฉันนั้นตื่นละหมาดโดยที่ไม่นอนเลยนี่เราฉันทำให้หนักฉันทำให้หนักอบูมัดก็ยอมรับว่าแท้จริงแล้วฉันนี่คือทำให้หนักไปแล้วทำเกินไปแล้วขณะบอกอาลานับซีบนเหนือตัวของฉันฟีอาดามิกอบูลิฮาดิซักฟีอาดามิกอบูลิฮาดิรุกสติโดยการที่ฉันนั้นไม่รับข้ออนุโลมข้อผ่อนปลนจากท่านนบีบอกว่าให้บวชวันละให้บวชวันเว้นวันหรือว่าให้บวชเดือนละ3 วันแต่ฉันไม่เอาฉันไม่รับก็แสดงว่าฉันนี่คือทำให้หนักแก่ร่างกายของฉันฉะนั้นเมื่อฉันทำให้หนักแก่ร่างกายของฉันฟาชุดดีดาอะไรมาก่อนdiberatkan ke atas aku ดังนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็จึงให้ความหนักแก่ฉันดังนั้นเขาก็จึงทำให้หนักแก่ฉันเพราะฉันทำให้หนักเองใช่ไหมทำให้หนักเองก็คือบวชทุกวันโดยที่ไม่หยุดเลยหรือว่าตื่นละหมาดตะฮัจญุดโดยที่ไม่นอนเลยเมื่อฉันทำให้หนักอัลเลาะห์ตะอาลาก็เลยทำให้หนักแก่ฉันกุนตุตะลากูบัรกาตออบูมุฮัมมัดกล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์อินนีอาจิดุกูวะตันแท้จริงแล้วฉันพบว่าฉันเนี่ยมีกำลังฉันพบว่าฉันเนี่ยมีกำลังหมายความว่าฉันสามารถที่จะบวชได้มากกว่าเดือนละ3 วันก่อละแต่ละbersabdaละอยู่นบีก็กล่าวว่าซุมท่านจงบวชซิยามานาบียินละดาวูดะท่านจงบวชแบบการบวชของนบีของอัลเลาะห์ตะอาลาก็คือท่านนบีดาวูดวะลาตะซิดอะลัยฮิอะลาซิยามินบีละและท่านอย่าเพิ่มลงบนการบวชของนบีของอัลเลาะห์ตะอาลาคือนบีดาวูด
อย่าบวชมากกว่านั้นนบีดาวุฒบวชวันเว้นวันท่านอย่าบวชมากกว่านั้นกุนตุtelah aku berkata Abu Muhammad wa ma kana siyamu Dawud dan apa adalah puasa bagi Nabi Dawud และการบวชของนบีดาวุฒบวชแบบไหนล่ะกอละbersabda la iyo nabi นบีก็กล่าวตอบแก่อบูฮุรอยะห์nisfud dahri setengah maka mana yakni saumu yaumin wa iftari yaumin การบวชของท่านนบีดาวุฒก็คือบวชแบบปานกลางนิสฟุดดาห์แบบบวชแบบปานกลางก็คือว่าyakni puasa sehari dan buka sehari บวช1วันแล้วก็ไม่บวช1วันวันเว้นวันฟากานอับดุลลอฮ์หลังจากนั้นท่านอับดุลลอฮ์ก็ยะกูลุ berkata la iya ya Abdullah ba'dama kabira หลังจากนั้นท่านอับดุลลอฮ์ก็กล่าวภายหลังจากที่ว่าแกเนี่ยเข้าสู่วัยชราแล้วแกก็มากล่าวตอนที่ว่าแกหนุ่มๆเนี่ยแกไม่ยอมรับคำแนะนำของท่านนบีพอมาตอนแก่แกก็กล่าวขึ้นมาว่าแกก็กล่าวขึ้นมาว่ายาไลตานีกอบินตุรุกซอตารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมwahai cita-cita aku โอ้ความเสียหายของฉันกอบินตุรุกซอตายารอซูลุลลอฮ์ฉันนึกอยากที่จะรับข้ออนุโลมของท่านนบีเหลือเกินรุกซอตารอซูลก็คือไอบิสซามิซาลาสตาคุลิชารินก็คือการทุสด3วันในทุกๆเดือนการทุสด3วันทุกๆเดือนฉันอยากที่จะรับข้ออนุโลมของท่านนบีเหลือเกินแต่เมื่อก่อนฉันไม่ยอมรับแต่ตอนนี้ฉันอยากจะรับแล้วเพราะฉันแก่แล้วร่างกายมันไม่ไหวแล้วแต่เมื่อก่อนตอนที่ร่างกายเข้มแข็งยังไม่รับนบีแนะนำแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าฉันมีความสมัครมากกว่านั้นล่ะบ้านเราดื้อในความwa fi riwayatin dan sabit pada satu riwayat alam ukhbir annaka tasumud dahr ในเรื่องบอกว่าและไม่ใช่หรือว่ามีคนมาบอกฉันว่าอันนากะตาซูมุดดาระว่าแท้ที่จริงแล้วท่านโอ้อบูมัดท่านนั้นได้ทำการถือศีลตลอดว่าตักรออุลกุรอานกุลไลละและท่านอ่านกุรอานนั้นทุกๆคืนใช่ไหมเจ้าทำแบบนั้นใช่ไหมท่านนั้นบวชตลอดแล้วก็อ่านกุรอานทุกๆคืนแล้วก็มาตื่นละหมาดตะฮัจญุดตลอดทุกๆคืนฟากุนตุอาบูมัดก็บอกว่าศัตรู